อำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดชายแดนใต้ เมืองที่ผู้คนรู้จักกันแทบทุกบ้าน และความลับไม่มีที่ให้ซ่อนมากนัก ใหม่กลับมาอยู่บ้านหลังเรียนจบจากกรุงเทพ ธุรกิจครอบครัวไม่ใหญ่โตแต่พอเลี้ยงชีพ เช้าขายของ เย็นเก็บร้าน ชีวิตดูเหมือนเรียบง่าย แต่หัวใจของเขาไม่เคยเรียบเลยสักวัน เขารู้ตัวว่าเป็นเกย์ตั้งแต่มัธยมปลาย รู้แต่ไม่เคยกล้าพูดกับใคร ยกเว้นคนเดียว เต้นเพื่อนสนิท คนที่รู้ทุกความลับ และเป็นคนเดียวที่ใหม่ไม่ต้องสวมหน้ากากเวลาอยู่ด้วย เต้นชายหนุ่มนิสัยร่าเริง หัวเราะง่าย ชอบธรรมชาติ ชอบลุยงาน รับเหมาก่อสร้างเล็กๆกับเพื่อนอีกไม่กี่คน เขาไม่เคยนิยามตัวเองชัดเจน ไม่เคยบอกว่าเป็นอะไร รู้แค่ว่าเขายังไม่พร้อมจะรักใครจริงๆ และบางทีคาเฟ่เล็กๆริมถนนยามเย็นแสงไฟสีอุ่นจากหลอดวินเทจกลิ่นชาลอยอ่อนๆเสียงรถมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นวิ่งผ่านเป็นระยะโต๊ะไม้เล็กๆใกล้กระจกหน้าร้านมีชาย2 คนนั่งอยู่ตรงนั้นเต้นยกแก้วชาดูท่าทีขำๆไม่กูเห็นมึงไปซื้อเบอร์เกอร์ร้านข้างธนาคารออมสินสายล่างบ่อยมากมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะใหม่ชะงักไปเล็กน้อยก่อนยิ้มแห้งๆมึงรู้ได้ไงวะรู้สิกูมาหามึงทีไรมึงชวนกูไปตลอดมันต้องมีอะไรแปลกๆละใหม่หลบสายตามือหมุนแก้วชาเบาๆก็อร่อยแหละแต่ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นเต้นเลิกคิ้วความอยากรู้อยากเห็นต่อมเผือกเริ่มทำงานอะไรวะมึงนี่ลีลาจริงกูเริ่มรำคาญแล้วนะใหม่โน้มตัวเข้าไปกระซิบเสียงเบาจนแทบเป็นลมหายใจกูสนใจพ่อค้ามากกว่าเต้นนิ่งไปครึ่งวินาทีก่อนดวงตาจะเบิกกว้างอ้าวเชดแอบรักหนุ่มขายเบอร์เกอร์นี่เองเขาลากเสียงยาวพร้อมรอยยิ้มกว้างจนเห็นฟันใหม่หน้าแดงรีบเอามือปิดปากเพื่อนเบาๆสิวะคนนี้หล่อจริงนะมึงสเปคกูเลยน้ำเสียงจริงจังกว่าที่เต้นคิดทำให้เขาเงียบลงไปนิดหนึ่งแล้วมึงคุยกับเขายังเต้นยิ้มมุมปากแน่ไม่กล้าละสิเอาไหมเดี๋ยวกูจัดให้ใหม่เรียบสายแน่แรงไม่ได้กูอายเสียงหัวเราะเบาๆของทั้งคู่ดังกลมกลืนไปกับเสียงเมืองยามค่ำไม่มีใครรู้ว่าในหัวใจของใครบางคนไม่ได้ขำไปกับเรื่องนั้นเลยเย็นของอีกวันลมอุ่นพัดเอื่อยๆผ่านหน้าบ้านใหม่เต้นยืนพิงรั้วเรียกอยู่2-3 ครั้งแต่ไม่มีเสียงตอบรับบ้านเงียบกว่าปกติเต้นสงสัยเข้าเมืองเขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะนึกถึงชื่อร้านหนึ่งขึ้นมาร้านเบอร์เกอร์ที่ใหม่พูดถึงบ่อยเกินไปสำหรับคำว่าอร่อยเฉยๆหน้าธนาคารสายล่างยามเย็นรถเข็นเบอร์เกอร์สีเข้มไฟดวงเล็กส่องกระทบแผ่นเหล็กร้อนกลิ่นเนื้อย่างลอยคลุ้งชายคนหนึ่งยืนหลังเตารูปร่างสูงยาวไหล่กว้างแขนแน่นผิวเข้มใบหน้าคมสมกับเป็นหนุ่มใต้ดวงตานิ่งแต่มีประกายเต้นยืนมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาเองเต้นพึมพำเบาๆกับตัวเองมีหนาล่ะไอ้ใหม่มันถึงสนใจหล่อแบบนี้นี่เองเขาเดินเข้าไปใกล้ยืนพิงรถเข็นอย่างไม่เกรงใจพี่ครับเบอร์เกอร์ไก่ลูกนึงเอาผักเยอะๆซอสเยอะๆคิดราคาเพิ่มได้เลยนะครับพูดจบก็ยิ้มแบบคนตั้งใจจะก่อเรื่องพ่อค้าเงยหน้าขึ้นมองสบตาซอสพริกเผ็ดนะครับรับด้วยไหมเต้นทำตาใสพูดเหมือนไม่คิดอะไรเผ็ดเหมือนพ่อค้าหรือเปล่าครับถ้าเผ็ดเหมือนพ่อค้าจัดมาได้เลยมือที่กำลังคีบไก่ชะงักไปนิดหนึ่งพ่อค้าเงยหน้ามองใหม่คราวนี้มองนานกว่าเดิมก่อนจะยิ้มมุมปากสายตาเจ้าเล่ห์อย่างคนทันเกมได้สิครับเดี๋ยวพี่จัดให้เต้นหัวเราะเบาๆมองซ้ายมองขวาไม่มีลูกค้าเลยสักคนเขาโน้มตัวเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดแล้วถ้าขอรวมพ่อค้าไปด้วยล่ะครับได้ไหมพ่อค้าหัวเราะในคำขอสายตาไม่หลบแน่ใจเหรอว่าจะลองพ่อค้าทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะน้องจะไหวเหรอเต้นตาลุกวาวหัวใจเต้นแรงนี่แหละเกมที่เขาตั้งใจเล่นพี่รู้ไหมครับว่าพี่กำลังเล่นอยู่กับไฟเขาล้วงกระเป๋าหยิบกระดาษแผ่นเล็กออกมา
นี่เบอร์ผม ถ้าอยากเล่นโทรมาได้เลยพอขารับกระดาษไปไม่ดูไม่ลังเลพับแล้วใส่กระเป๋ากางเกงทันทีราวกับกลัวใครเห็นจากนั้นก็ยื่นเบอร์เกอร์ให้พร้อมรอยยิ้มที่ชวนใจสั่นเต้นรับมากำลังจะหันหลังกลับเดี๋ยวก่อนน้องชื่ออะไรเต้นหันกลับมายิ้มกว้างผมชื่อเต้นครับแล้วพี่ล่ะชื่ออะไรพี่ชื่อป๋อมะพูดจบก็ส่งสายตานุ่มลึกไม่หลบไม่เร่งงั้นผมขอเรียกพี่มะนะมะยิ้มอ่อนลงขายของเสร็จเดี๋ยวพี่โทรไปรอรับสายด้วยนะเสียงอ้อนนิดๆแต่จริงจังเต้นพยักหน้ายกเบอร์เกอร์ขึ้นเล็กน้อยเหมือนชนแก้วในอากาศก่อนจะเดินจากไปหัวใจเต้นแรงกว่าที่คิดและในค่ำคืนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเบอร์โทรศัพท์แผ่นเล็กๆกำลังจะจุดไฟที่เปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาลเที่ยงคืนกว่าห้องเงียบมีเพียงแสงจากหน้าจอโทรศัพท์วาบขึ้นมาเสียงเรียกเข้าดังแผ่วๆบนหัวเตียงเต้นสะดุ้งนิดหนึ่งก่อนจะยิ้มเหมือนรู้อยู่แล้วว่าใครโทรมาฮัลโหลพี่มะเสียงทุ้มต่ำนุ่มกว่าในตอนเย็นนอนหรือยังครับยังเลยครับก็รอโทรศัพท์พี่อยู่นี่เก็บร้านเสร็จแล้วหรือเปล่าครับปลายสายหัวเราะเบาๆเหมือนคนเพิ่งถอดรองเท้าวางของเสร็จแล้วครับตอนนี้อยู่บ้านกำลังจะไปอาบน้ำเต้นพลิกตัวนอนตะแคงเสียงเขาใสขึ้นทันทีให้ผมถูหลังให้ไหมครับพี่มะนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงทะเลนมาเลยแต่พี่กลัวเต้นตกใจนะตกใจอะไรครับเปล่าก็ถามไปเฉยๆถ้ามีคนมาช่วยพี่ก็ดีใจดิเสียงเปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้นนิดเดียวพอให้หัวใจเต้นแรงว่างๆมาเที่ยวห้องพี่ได้นะพี่อยู่คนเดียวที่ห้องมีอะไรให้เที่ยวเหรอครับหรือมีแมวเต้นหัวเราะเบาๆแต่ในอกกลับอุ่นแปลกๆไม่มีหรอกแมวมีอย่างอื่นให้ดูมากกว่าคำพูดนั้นเหมือนจงใจเว้นวรรคจริงเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมไปหาเลยตอนนี้พี่มะเสียงตื่นขึ้นทันทีมาจริงดิเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะเต้นหัวเราะดังรู้ตัวว่าชนะเกมเล็กๆเข้าให้แล้วพูดเล่นครับพี่มะเพิ่งทำงานเสร็จเหนื่อยจะตายถ้าผมไปเดี๋ยวพี่ไม่ได้พักกลัวพี่พักผ่อนไม่เต็มที่พรุ่งนี้พี่ก็นอนมาทั้งวันร่างกายพี่แข็งแรงนะลองดูไหมล่ะเสียงหัวเราะทุ้มๆดังผ่านสายทำเอาเต้นเม้มปากแน่นงั้นพรุ่งนี้ผมไปเล่นห้องพี่นะเตรียมของกินไว้ด้วยล่ะของกินที่ห้องพี่มีให้เลือกเยอะนะจะกินอะไรก็ว่ามาเต้นอยากกินอะไรพี่จัดให้พูดซะน่ากลัวเลยครับไม่ได้น่ากลัวน่ารักต่างหากทั้งสองหัวเราะพร้อมกันคุยกันเรื่อยเปื่อยเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ไม่มีใครอยากวางสายเสียงเริ่มแผ่วจังหวะหายใจสม่ำเสมอขึ้นจนกระทั่งปลายสายเงียบไปเต้นหลับคามือถือโทรศัพท์ยังแนบอยู่ข้างแก้มและในความเงียบนั้นไฟดวงเล็กๆได้เริ่มลุกขึ้นอย่างช้าๆโดยไม่มีใครรู้ว่ามันจะเผาใจใครบ้างโดยเฉพาะใหม่เช้าวันถัดมาแดดอ่อนสะท้อนผิวน้ำคลองเป็นระลอกลมพัดเอื่อยกลิ่นโคลนกลิ่นหญ้าและเสียงนกยามสายใหม่กับเต้นนั่งห้อยขาอยู่บนสะพานไม้เก่าที่ทั้งคู่เคยนั่งคุยกันตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กบางเรื่องเปลี่ยนไปแต่บางความรู้สึกกลับซับซ้อนกว่าเดิมมีคนที่บ้านบอกว่ามึงมาหากูกูไปหามึงไม่เจอว่าจะชวนมึงไปกินเบอร์เกอร์มึงไม่อยู่กูก็ไปคนเดียวใหม่เลิกคิวนิดๆพยายามทำเสียงให้ดูสบายทั้งที่ในอกมันตึงแปลกๆเป็นไงเบอร์เกอร์ลูกใหญ่ไหมอะไรของมึงวะเบอร์เกอร์มันก็เหมือนกันทุกๆร้านนั่นแหละแต่ว่าร้านที่มึงแนะนำผักเยอะซอสเยอะดีกินแล้วอิ่มใหม่หัวเราะเบาๆแต่สายตากลับจับจ้องหน้าเพื่อนเหมือนกำลังชั่งใจแล้วมึงไม่สังเกตพี่เขาเลยเหรอสังเกตอะไรของมึงวะมีอะไรให้สังเกตใหม่ยิ้มมุมปากพูดเหมือนบ่นมึงไม่รู้อะไรกูไปซื้อเบอร์เกอร์ทีไรอ่ะกูไม่ได้มองเบอร์เกอร์อย่างเดียวนะกูมองที่อื่นมากกว่าเต้นทำหน้าคิดก่อนจะร้องอ๋อยาวๆอ๋อมึงจะบอกกูว่ามึงมองตรงนั้นเหรอวันที่กูไปพี่ก็ใส่ผ้ากันเปื้อนว่ะแต่กูได้คุยกับพี่เขาแล้วนะพี่เขาชื่อเปาะมะน่ะทั้งสองหัวเราะคิกคักเสียงหัวเราะลอยไปกับลมเหนือผิวน้ำใหม่ตาโตขึ้นทันทีจริงเหรอวะมึงได้เบอร์พี่เขามาแล้วเหรอมึงนี่แรงนะเปล่ากูเห็นพี่เขาก็คุยสนุกดีกูก็เลยหยอกไปพี่เขาก็หยอกมากูเลยขอเบอร์ซะเลยใหม่เงียบไปนิดหนึ่งเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างแล้วไงต่อวันนั้นพี่เขาก็บอกว่าเก็บร้านเสร็จ
เดี๋ยวเขาโทรมา กูไม่ได้รอหรอกนะ แต่พี่เขาโทรมาจริง คุยกันจนกูเผลอหลับไปเลย เต้นหัวเราะเบาๆ แต่ใหม่กลับไม่หัวเราะตาม พี่เขาชวนกูไปเที่ยวที่ห้องด้วยนะ แต่กูยังไม่ว่างไป ช่วงนี้งานเยอะไม่ค่อยว่าง วันนี้กูต้องรีบกลับ เพราะกูทำงานค้างไว้อยู่ ต้องไปจัดการอัปโหลดไฟล์งานให้เสร็จน่ะ ใหม่พยักหน้ากลบความรู้สึกบางอย่างไว้ใต้สีหน้าเรียบๆ ว่างๆ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ ทั้งสองลุกขึ้น แยกย้ายกันคนละทาง เต้นเดินจากไปด้วยท่าทีปกติ แต่ใหม่ยังยืนอยู่บนสะพาน มองผิวน้ำที่ไหลไม่หยุด เขาไม่รู้ว่าที่รู้สึกจุกในอก เป็นเพราะห่วงเพื่อน หรือเพราะกลัวว่า เรื่องบางเรื่องกำลังจะหลุดมือไปช้าๆ โดยที่เขาไม่มีสิทธิ์รั้งไว้ ณห้องที่ปิดไฟเย็นวันนั้น โทรศัพท์ในมือเต้นสั่นขึ้นเบาๆ ฮัลโหล ว่าไงครับ พี่ม้าเอง เมื่อไหร่ว่าง พี่ยังรออยู่นะ ครับ ก็ว่างแล้วนะครับ งั้นคืนนี้หลังเก็บร้านเสร็จ เดี๋ยวพี่โทรหาอีกทีนะ ได้ครับ ถ้าพี่ทำธุระเสร็จโทรบอกเดี๋ยวผมไปครับ โอเค เที่ยงคืน บ้านพักของมะ บ้านพักหลังไม่ใหญ่มาก เงียบสงบ มะอยู่คนเดียว พ่อแม่พักอยู่อีกหลังหนึ่ง ประตูเปิดออกพร้อมรอยยิ้ม เข้ามา กินอะไรมาหรือยัง กินแล้วครับ แล้วพี่ล่ะ กินหรือยัง พี่กินแล้ว ขออาบน้ำก่อนนะ เต้นนั่งตามสบายเลย มะพูดจบก็หันหลังเดินเข้าห้องน้ำท่าทีสบายๆราวกับไม่ทันสังเกตว่า สายตาของเต้นหยุดอยู่ที่เขานานกว่าปกติ เต้นนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรง ภาพที่เห็นเมื่อครู่ยังติดอยู่ในหัว เรือนร่างที่ดูแข็งแรง กลิ่นอายของความเป็นผู้ใหญ่ ทุกอย่างทำให้เขาเผลอกลืนน้ำลาย ไม่นานเสียงน้ำจากห้องน้ำดังแผ่วๆซ่าจังหวะนั้นเหมือนหัวใจเต้นแรงขึ้นตามเสียงน้ำเมื่อเสียงเงียบลงมะเดินออกมาในชุดสบายๆแสงไฟในห้องสลัวลงกว่าตอนแรกบรรยากาศเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องมีใครบอกทั้งสองนั่งคุยกันบนพื้นห้องใกล้กันกว่าที่ตั้งใจรอพี่นานไหมไม่นานครับอาบน้ำดึกๆไม่หนาวหรอปกติก็หนาวนะ แต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่คุมพรณีเต้นอยู่ด้วยมั้ง คำพูดนั้นมาพร้อมสายตานุ่มลึกทำเอาเต้นหัวเราะกลบเกลื่อนโอ้โหพูดแบบนี้ผมเขินนะ ไปไม่เป็นเลย เสียงหัวเราะเบาๆของทั้งคู่ลอยอยู่ในห้องเงียบๆก่อนจะค่อยๆจางหาย ความใกล้ทำให้ความเงียบไม่ได้น่ากลัว กลับอบอุ่นและตึงเครียดในเวลาเดียวกันมือของมะค่อยๆสัมผัสมือเต้นไม่รีบไม่เร่งและจะมาวางไว้ที่จุดนั้นซึ่งตอนนี้มันได้แปรเปลี่ยนสภาพเพียงพอให้หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดมะเสียงเบาชอบไหมเต้นไม่ตอบทันทีลมหายใจสั่นนิดๆก่อนจะพยักหน้าเบาๆครับจากนั้นไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกมีเพียงความรู้สึกแรงสัมผัสอ่อนๆและจังหวะหัวใจของคนสองคนที่ค่อยๆใกล้กันจนแยกไม่ออกมันอาจยังไม่ใช่ความรักแต่เป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างยอมรับความต้องการและความจริงใจของกันและกันในห้องที่ไฟค่อยๆดับลงและความมืดนั้นได้ยินเสียงเพียงลมหายใจของทั้งสองและเสียงเต้นของหัวใจที่เป็นจังหวะเร็วบ้างช้าบ้างทั้งสองอยู่ในห้วงอารมณ์ที่ไม่มีข้อแม้หรือพันธะใดๆกีดกั้นทั้งสองเริ่มเก็บเกี่ยวความทรงจำในค่ำคืนนี้ที่ตรึงตราตรึงใจยังไม่มีวันลืมค่ำคืนยังไม่ทันจะสงบโทรศัพท์ของเต้นก็สั่นขึ้นอีกครั้งพี่มะทำอะไรอยู่นั่งเฉยๆครับแต่เหมือนมันไม่เฉยเลยตั้งแต่กลับจากพี่มะมาปลายสายเงียบไปนิดหนึ่งเหมือนกำลังยิ้มงั้นมาหาพี่ไหมเต้นหัวเราะเบาๆพี่นี่ชวนง่ายจังเดี๋ยวคนอื่นเขาหาว่าพี่ติดผมนะจะไม่ให้พี่ติดใจได้ยังไงเล่นเอาจับเอวพี่ทั้งคืนใครจะไม่ชอบล่ะคำพูดนั้นทำให้เต้นเผลอหลับตาหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัวพี่รู้ไหมว่าพี่ทำให้ผมคิดถึงตั้งแต่ยังไม่ทันแยกกันเลยพี่ก็เหมือนกันพอกลับมาบ้านมันเงียบไปหมดเหมือนขาดอะไรบางอย่างขาดผมหรือเปล่าครับประมาณนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังผ่านสายแต่ความรู้สึกกลับจริงจังขึ้นทุกคำพี่คิดถึงเต้นเสียงเบาลงผมก็คิดถึงพี่ทั้งที่มันเพิ่งผ่านไปแค่คืนเดียวเองนั้นมาให้หายคิดถึงสิ
รู้ไหมว่ามีบางสิ่งบางอย่างคิดถึงเราตลอดเวลาเลยนะ หลังจากที่ได้ยินคำนั้นทำให้ร่างกายไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาทันที เขาหายใจเข้า 2-3 ครั้งก่อนจะพูด พี่รู้ไหม ผมเริ่มแยกไม่ออกแล้วนะ ว่านี่มันแค่คิดถึง หรือผมกำลังผูกพัน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ แค่คืนนี้ พี่อยากให้เต้นอยู่ข้างๆ เต้นมองโทรศัพท์ในมือ หัวใจลังเล แต่ร่างกายกลับซื่อสัตย์กว่าความคิดที่ไม่อาจต้านทานได้ครับ เดี๋ยวผมไป พี่รออยู่นะ ทุกคืนเลยก็ได้ สายตัดไป แต่ความรู้สึกยังค้างอยู่ในอากาศ และคืนนั้นไม่ใช่คืนแรก ไม่ใช่คืนสุดท้าย มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความผูกพันที่ทั้งสองยังไม่กล้าเรียกชื่อ แต่ก็ยังไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ค่ำวันหนึ่ง หน้าร้านเบอร์เกอร์ยังคงคึกคักเหมือนเดิม เต้นยืนพิงรถเข็นหมอ หัวเราะคุยกับลูกค้าผู้ชายคนหนึ่ง เป็นบทสนทนาธรรมดา แต่สายตาของใครบางคนไม่ธรรมดาเลย มะยืนอยู่หลังเต่าพลิกเนื้อย่าง แต่สายตาไม่ละจากภาพตรงหน้า หัวเราะของเต้น รอยยิ้ม น้ำเสียงกันเอง ทุกอย่างมันคุ้นเกินไป คุ้นเหมือนสิ่งที่เคยเป็นของเขา คืนนั้นหลังเก็บร้านโทรศัพท์ของเต้นดังขึ้น เมื่อกี้คุยสนุกเลยนะ เต้นชะงักลักน้อย อ๋อลูกค้านะครับมาซื้อเบอร์เกอร์เฉยๆลูกค้าเขาหัวเราะแบบนั้นกับทุกคนหรอหรือเฉพาะกับเต้นพี่ม้าพี่คิดมากหรือเปล่าปลายสายเงียบไปเงียบจนเต้นเริ่มใจไม่ดีพี่ไม่ชอบอะไรครับไม่ชอบให้ใครมายืนใกล้ไม่ชอบให้ใครมองเต้นแบบนั้นไม่ชอบให้ใครได้รอยยิ้มที่พี่ได้เห็นตอนกลางคืนคำพูดนั้นต่ำช้าแต่หนักทุกคำเต้นพยายามหัวเราะกลบ พี่หวงผมเหรอใช่ตอบสั้นไม่ลังเลพี่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเต้นรู้ไหมมันไม่เหมือนที่ผ่านมามันไม่เหมือนกับใครพี่มะเราก็แค่ไม่ใช่แค่เสียงเข้มขึ้นเล็กน้อยจนเต้นเงียบพี่สิ่งที่พี่ได้จากเต้นมันไม่เหมือนอะไรที่พี่เคยรู้จักพี่ลืมไม่ลงและพี่ไม่อยากให้ใครมาแตะต้องเต้นเสียงเบาลงพี่กำลังพูดเหมือนผมเป็นของพี่คนเดียวเลยนะพี่ก็อยากให้เป็นแบบนั้นความเงียบโรยตัวระหว่างสายหัวใจเต้นแรงทั้งสองฝั่งแล้วถ้าผมไม่อยากถูกห้ามล่ะครับพี่ไม่ได้ขอร้องพี่บอกน้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำสั่งตะโกนแต่เป็นคำสั่งที่ทำให้ใจสั่นอย่าคุยกับคนอื่นอย่าให้ใครมองอย่าให้ใครเข้าใกล้พี่มะผมสนใจพี่แค่คนเดียวเองนะไม่งั้นไม่นอนจับเล่นทั้งคืนหรอกครับรู้ว่าชอบมันแล้วพี่ก็ชอบให้เล่นมันด้วยเอาตรงๆนะตอนนี้ความรู้สึกพี่ไม่เหมือนเดิมเพราะพี่ไม่อยากให้มันเป็นแค่ตอนกลางคืนอีกแล้วเต้นกำโทรศัพท์แน่นรู้สึกได้ถึงเส้นบางๆที่กำลังถูกดึงให้ข้ามผมก็รู้สึกเช่นเดียวกันครับแต่ผมก็อยากรู้ว่าพี่กำลังต้องการอะไรกันแน่ครับพูดเพื่อจะเอาความจริงจากใจพี่ต้องการเต้นทั้งหมดที่ไม่ใช่แค่เวลาที่ไฟดับคำพูดสุดท้ายนั้นทำให้เต้นไม่ตอบอะไรกลับไปเพราะในใจเขาเองก็เริ่มแยกไม่ออกแล้วเหมือนกันว่าความรู้สึกที่กำลังเต้นแรงอยู่นี้คือความหวั่นไหวหรือคือสัญญาณอันตรายที่สายเกินไปจะถอยเช้าเงียบๆแสงแดดลอดผ้าม่านเข้ามาในห้องกลิ่นข้าวสุกกับข้าวลอยอ่อนๆเต้นยืนอยู่หน้าเตาใส่เสื้อยืดตัวโคร่งกางเกงขาสั้นฮัมเพลงเบาๆไปด้วยมะเสียงงวงเงียจากที่นอนกลิ่นอะไรเนี่ยหอมตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเลยกลิ่นข้าวครับหรือพี่อยากให้เป็นกลิ่นผมแทนมะหัวเราะในลำคอถ้าเป็นกลิ่นเต้นพี่ขอตื่นเร็วกว่านี้หน่อยเต้นหันมามองยิ้มเจ้าเล่ห์ตื่นมากินข้าวก่อนครับเดี๋ยวหมดไม่ใช่ทุกเช้าจะมีคนทำให้กินนะมีสิพี่ก็เลี้ยงเต้นไว้แล้วนี่โหพูดเหมือนผมเป็นแมวเลยนะแมวที่พี่ไม่อยากให้ใครมาอุ้มไปไหนน่ะมะลุกมานั่งที่โต๊ะตักข้าวกินอย่างสบายใจสายตาไม่ละจากเต้น
อยู่ด้วยกันแบบนี้พี่ชอบนะ ชอบเพราะมีคนทำกับข้าว หรือชอบเพราะมีผมอยู่ทั้งวัน ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าต้องเลือก พี่เลือกอย่างหลัง เต้นหัวเราะ ก่อนจะไปนั่งที่โต๊ะทำงาน เปิดโน้ตบุ๊ก นิ้วไถเมาส์ไปมา ชีวิตผมตอนนี้ตื่นมาก็ทำงาน บ่ายก็ทำงาน เย็นก็รอพี่กลับบ้าน สบายจนไม่อยากกลับไปอยู่ที่ไหนแล้ว ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องไปเจอใคร ห่วงอีกแล้วนะ ไม่ห่วงได้ยังไง ของอร่อยขนาดนี้ เต้นทำหน้าเขิน แต่ก็ไม่เถียง บ่าย3 มะกำลังจะออกไปขายเบอร์เกอร์ พี่ไปก่อนนะ อยู่ดีๆ อย่าซนล่ะ กลับมาเดี๋ยวให้รางวัล ซ่อนกับใครล่ะครับ ทั้งห้องก็มีแค่เตียงกับโน้ตบุ๊ก ว่าแต่รางวัลจะเป็นอะไร รางวัลก็คือที่เต้นจับนอนถึงคืนนั่นแหละ เต้นยิ้มแล้วหัวเราะเบา งั้นพี่รีบกลับนะ ๆ มะหัวเราะ ก้มลงกระซิบเบาๆ ดึกๆ พี่กลับ อย่าหลับก่อนล่ะ ถ้าหลับพี่ปลุกเองก็ได้ครับ เที่ยงคืน มะกลับถึงบ้าน อาบน้ำเสร็จ ล้มตัวลงข้างเต้น วันนี้ขายดีแต่เหนื่อยก็พักครับ เดี๋ยวผมดูแลเอง แบบนี้แหละที่พี่อยากได้ เต้นขยับเข้าไปใกล้ เสียงหัวเราะเบาๆดังในความมืด เราจะวนแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ ถ้ามันทำให้เรามีความสุข พี่ก็อยากวนไปเรื่อยๆ ห้องเงียบลง เหลือเพียงลมหายใจ2 จังหวะที่ค่อยๆ สอดคล้องกัน ในวันที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ความผูกพันกลับแน่นขึ้นทุกคืน ลมเย็นจากทะเลปลายดำขวางพัดผ่านเมืองเล็กๆที่คนเรียกว่าบ้านฉันโตมากับดินสอและเส้นสายเธอโตมากับเตาไฟและรอยยิ้มเรียบง่ายเสียงอาสานยามเย็นลอยตามลมมาแสงสุดท้ายทาบเงาบนหลังข้างเก่าๆฉันถือแบบแปลนตึกสูงกลางเมืองใหญ่